กี่ยวกับการขอความยินยอมนอกจากการแจ้งนโยบายความเป็นส่วนตัวตามตอนที่แล้วนะคะ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยที่พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดไว้คือการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลค่ะโดยการแจ้งนโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นการแจ้งฝ่ายเดียวในขณะที่การขอความยินยอมเจ้าของข้อมูลจะต้องมีการตอบรับพูดง่ายๆก็คือต้องมีทั้งการไปและกลับครับค่ะซึ่งการขอความยินยอมที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะคือต้องทำโดยชัดแจ้งไม่ว่าจะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ค่ะต้องมีการแจ้งวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลและจะต้องแยกส่วนออกจากข้อความอื่นให้เห็นอย่างชัดเจนครับควรใช้ภาษาที่อ่านง่ายเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ไม่ทำให้เจ้าของข้อมูลเข้าใจผิดนะคะสำคัญที่สุดก็คือความเป็นอิสระของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยเจ้าของข้อมูลสามารถที่จะให้หรือไม่ให้ความยินยอมก็ได้ครับซึ่งถ้าเจ้าของข้อมูลอย่างเงียบหรือว่าเพิกเฉยต่อความยินยอมก็จะไม่ถือว่าท่านได้รับความยินยอมจากบุคคลนั้นนะคะอย่างในกรณีของ call center ที่การขอความยินยอมโดยรายละอักษรไม่สามารถกระทำได้การขอความยินยอมโดยต่างๆก็สามารถทำได้เช่นกันครับทางนี้ต้องแน่ใจด้วยนะคะว่าเป็นการขอความยินยอมที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ควรมีการบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะหากเป็นการขอความยินยอมที่ไม่ถูกต้องนะคะท่านก็ไม่สามารถที่จะเก็บและนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ได้ค่ะไม่อย่างนั้นท่านก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะได้รับโทษตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ทุกกรณีนะครับที่จะต้องมีการขอความยินยอมหากท่านยังสามารถอาศัยฐานในกฎหมายอื่นได้อย่างเช่นฐานการปฏิบัติตามสัญญาหรือฐานการปฏิบัติตามกฎหมายเป็นต้นครับเพราะฉะนั้นนะคะหากไม่ขอความยินยอมเนี่ยท่านก็ยังสามารถเก็บข้อมูลเหล่านั้นได้อยู่หากอาศัยฐานทางกฎหมายอื่นๆนะคะทางนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าท่านทำอะไรกับข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็ใครเป็นคนที่ท่านแบ่งปันข้อมูลร่วมด้วยค่ะหากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ต้องการให้มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองก็สามารถขอถอนความยินยอมได้ครับและเมื่อถอนความยินยอมแล้วนะคะท่านก็ไม่สามารถที่จะใช้ข้อมูลนั้นได้อีกต่อไปค่ะอย่างแรกเลยนะคะท่านไม่ควรจะมีการขอความยินยอมร่วมกับเงื่อนไขการให้บริการสัญญาหรือว่านโยบายความเป็นส่วนตัวเนื่องจากขาดความเฉพาะเจาะจงค่ะภาษาที่ใช้ก็ควรชัดเจนกระชับไม่ยาวจนเกินไปพร้อมทั้งควรระบุวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลและสิ่งที่ท่านจะดำเนินการกับข้อมูลให้ครบถ้วนครับถ้าเจ้าของข้อมูลยินยอมแล้วเนี่ยควรให้พวกเขาเหล่านั้นทำเครื่องหมายลงในติ๊กบ็อกซ์นะคะไม่ควรจะมีพรีติ๊กบ็อกซ์ที่เป็นการทำเครื่องหมายไว้ล่วงหน้าค่ะการขอความยินยอมสำหรับข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนควรทำโดยชัดแจ้งโดยอาจจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรและมีการให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลลงนามมีชื่อไว้เป็นหลักฐานก็ได้ครับส่วนการขอความยินยอมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะควรมีวิธีการอัปโหลดเอกสารยืนยันหรือว่าลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ไว้เป็นหลักฐานค่ะและไม่ควรมีการลงโทษหรือทำให้เจ้าของข้อมูลได้รับความเสียหายหากเจ้าของข้อมูลปฏิเสธที่จะให้ความยินยอมครับนอกจากเจ้าของข้อมูลเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการขอถอนความยินยอมแล้วนะคะก็ยังมีสิทธิ์อื่นๆอีกซึ่งจะเป็นอะไรเนี่ยต้องติดตามในตอนต่อไปวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Uncode PDPA 101 ตอนที่4ถ้าคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการขอความยินยอมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Channel Baker McKinsey Thailand และช่องทางติดตามอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ